ยาปลอมนะคะก็คือยาที่ทำเลียนแบบหรือว่าเป็นยาที่ทำออกมาอวดอ้างสรรพคุณแต่ว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่อวดอ้างไว้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ที่ทานยาที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะมีค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ของระบบสาธารณสุขเราเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรากินยาตัวนึงโดยที่เราไม่รู้นะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างมันก็อาจจะเกิดได้หลายอย่างอย่างเช่นไตวายตับอักเสบความดันโลหิตต่ำความดันโลหิตสูงก็ได้สิ่งเล็กๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมามันก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเราได้ได้ยามาจากแฟนกลับไปบ้านนอกแล้วให้กินว่าที่ปวดเมื่อยกินแล้วมันจะหายชาวบ้านมาแล้วก็แนะนำปากต่อปากมาก็ถามเขากินแล้วก็หายกันเลยให้ลองกินดูแฟนซื้อมา10 ถุงเนี่ย100กินได้3 เดือนอย่างนี้เป็นยาชุดในถุงไม่มีฉลากไม่มีชื่อที่มาของยาก็สงสัยอยู่แต่ยาเขากินแล้วมันดีกินแล้วมันไม่ปวดเมื่อยแต่ไม่ได้ใจคิดว่ากินแล้วมันโอเคก็กินนานๆไปมันก็มีผลที่ว่าเราไม่เคยเป็นก็เกิดเป็นคือนั่งที่พื้นนานๆลุกขึ้นมาแล้วมันหน้ามืดมันก็ไฟดับเจอลูกสาวมาเจอไปซื้อยาที่สาธารณสุขมาตรวจดูว่ามันมีสเตียรอยด์ปนอยู่ไหมผลออกมาเป็นลบมันขึ้นมาสีแดงถือว่าอันตรายเขาบอกห้ามรับประทานก็หยุดกินทันทียาปลอมนะคะก็คือยาที่ทำเลียนแบบหรือว่าเป็นยาที่ทำออกมาอวดอ้างสรรพคุณแต่ว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่อวดอ้างไว้นะคะโดยที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบ่งชนิดยาที่ชัดเจนเอาเป็นว่าเราจะแบ่งคร่าวๆนะคะเป็น2แบบก็คือ1เลยคือยาที่ใช้ในแผนปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าเอามาใช้ผิดประเภทคือยาบางตัวค่ะอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์ก็คือเป็นยาที่หมอใช้กันทั่วๆไปนะคะแต่ว่าในบางคนเนี่ยเขาอาจจะมาใส่เพื่อรู้สึกว่าให้กินอาหารได้เยอะขึ้นหรือว่าลดอาการอักเสบได้ในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปนานๆนะคะอาจจะเพิ่มฤทธิ์ของการติดเชื้อเนื่องจากว่าสเตียรอยด์ก็เป็นยากดภูมิชนิดหนึ่งในประเภทที่2นะคะก็คือยาที่เราไม่รู้เลยว่าคืออะไรอาจจะจัดมาเป็นชุดหรือว่ามีสรรพคุณบางอย่างที่บอกว่าสามารถรักษาโรคนู้นโรคนี้ได้ซึ่งพวกนี้เนี่ยแพคเกจจิ้งเขาก็จะออกมาในหลายรูปแบบอย่างเช่นอาจจะทำเป็นเม็ดหรือว่าเป็นแคปซูลนะคะให้ดูน่าเชื่อถือสิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือว่าพวกนี้เนี่ยก็คือจะมาในถุงธรรมดาหรือว่ามาในรูปแบบที่ไม่มีเครื่องหมายการค้าหรือว่าไม่มีอย.กำกับนะคะไม่ได้มีการรับรองโดยองค์การเภสัชกรรมค่ะก็เหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยค่ะว่าผลข้างเคียงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงก็อย่างที่คุณหมอได้บอกไปแหละครับปัญหายาปลอมเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่จริงๆแล้วก็เป็นปัญหาที่สำคัญในระดับโลกเลยก็ว่าได้เพราะผลการศึกษาวิจัยของ OECD และ EU IPO ในปี 2016 ได้รายงานไว้ว่าการซื้อขายผลิตภัณฑ์ยาปลอมทั่วโลกนั้นมีมูลค่ามากถึง 11.87 พันล้านยูโรถ้าให้ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3.78 แสนล้านบาทเลยทีเดียวโดยคิดเป็น 3.3% ของมูลค่าผลิตภัณฑ์ยาทั้งหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไทยเราก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงผลิตภัณฑ์ยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอีกทั้งยังเป็นจุดขนถ่ายสินค้าพวกนี้เช่นเดียวกับอีกหลายๆประเทศในเซาท์อีสต์เอเชียและสหภาพยุโรปก็มีความพยายามต่อสู้กับยาปลอมและยังสนับสนุนสิทธิในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาโดยตลอดการรับประทานยาที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะก็ส่งผลกับร่างกายในหลายๆระบบได้เลยนะคะทั้งระบบหัวใจทางเดินอาหารแล้วก็ระบบไตค่ะหมอก็เคยเจอเคสที่มีปัญหาเวลาที่กินยาที่เป็นยาปลอมอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขากินยาที่สามารถลดความดันได้ก็ลดได้ดีมากๆเลยจนความดันตกไปเลยก็มีในบางคนนะคะพอหมอบอกว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยก็มีความกลัวที่จะต้องล้างไตเกิดขึ้นตอนนี้เขาก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งที่เป็นทางเลือกสำหรับชีวิตเขาก็คือเขาพยายามจะไปกินเอนไซม์นู่นนี่นั้นเพื่อให้เขาชะลอการล้างไตไปได้ปรากฏว่าขาบวมกลับมาหอบเหนื่อยมากกลับมาน้ำท่วมปอดก็คือเป็นไตวายระยะสุดท้ายไปแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ที่ทานยาที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะมีค่อนข้างเยอะเลยในบ้านเราอะนะคะเนื่องจากว่ายาปลอมอะค่ะมันดูค่อนข้างยากการดูเครื่องหมายการค้าหรือว่าอย.เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็นเนี่ยมันอาจจะได้รับของปลอมมาได้แล้วก็เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ของระบบสาธารณสุขเราเหมือนกันใช่ครับปัญหาเหล่านี้มันจึงสะท้อนถึงความสำคัญของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาที่มันเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเพราะถ้าเราบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสิทธิบัตรหรือตราสินค้าให้มากขึ้นมันก็จะช่วยส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนและก็ระบบสาธารณสุขได้อย่างมากมายมหาศาลก็อยากจะขอแนะนำนะคะว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชกรดีกว่านะคะตามโรงพยาบาลคลินิกหรือว่าร้านขายยานะคะโดยที่บุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาจะสามารถแนะนำให้ได้ว่ายานี้มีผลข้างเคียงอย่างไรหรือว่าอาจจะเกิดอาการแพ้อะไรได้บ้างนะคะ
เมื่อมีอาการแพ้เหล่านี้เราจะต้องหยุดยาและมาพบแพทย์อย่างเร่งด่วนแค่ไหนนะคะเขาจะสามารถแนะนำได้หลายอย่างยาไม่มีฉลากไม่ควรซื้อแน่นอนเลยไม่มีอย.ไม่มีผู้ผลิตไม่มีแหล่งที่มาที่ไปเป็นซองซิปบรรจุหลายๆเม็ดอย่างเงี้ยเขาใส่อะไรไว้มากไม่รู้กินไปก็อันตรายร่างกายอยู่แล้วยิ่งผู้สูงอายุกินก็ยิ่งบั่นทอนตัวเองเจ็บป่วยเป็นไข้ต้องไปพบแพทย์เท่านั้นคุณเสียเวลาวันหนึ่งกินแต่คนได้ยากินเป็นเดือนมันจะหาเรื่องถูกต้องด้วยเราอย่าไปแลกสุขภาพของเรากับยาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าต้นสายปลายทางมันมาจากไหนนะคะ